เจนนะครับนายกสมาคมเย่นะครับยังองค์กรแอสเซมบลีครับซึ่งหลังจากที่พวกเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็ได้รวมตัวกันหลายๆอะไรเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นสมาคมชื่อว่าเย่นะครับซึ่งสิ่งที่เย่ทำคืออะไรปกติได้มาได้อะไรเนี่ยเราสอนในมอของเราเองอยู่แล้วแต่สิ่งที่เย่ทำเนี่ยคือเราคอนเนคนิสิตระหว่างมหาวิทยาลัยเนี่ยตลอดประเทศทั่วประเทศนะครับตอนนี้มีถึง16 มหาวิทยาลัยซึ่งสิ่งที่ผมได้จากการทำเย่นะครับก็คือ1ก็คือเรื่องของ leadership skill 2คือเรื่องของ knowledge นะครับแล้วก็3คือเราได้ทำสตาร์ทอัพจริงๆเลยซึ่งผมได้ฟอร์มทีมกับเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในเย่ด้วยกันนะครับผมได้นำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในธุรกิจของตัวเองไม่เพียงผมเท่านั้นนะครับสมาชิกอีกกว่า800 คนในสมาคมที่เองก็เป็นเช่นเดียวกับผมนะครับพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการประกอบธุรกิจของตัวเองมาใช้ในการสมัครงานเข้าสู่คอร์ปอเรทต่างๆมาใช้ในการคิดตั้งต้นวิทยานิพนธ์หรือโปรเจกต์จบนะครับผมImpact ที่เย่จะสร้างนะครับ Passion ของเราเนี่ยก็คือการที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานะครับประเทศไทยของเราซึ่งเราคิดว่าเนี่ยสตาร์ทอัพคือธุรกิจที่ช่วยพัฒนาประเทศช่วยพัฒนามนุษยชาติครับเพราะมันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเพื่อสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสิ่งนี้ให้นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศได้รู้ถึงมันได้มุมมองจากมันแล้วถ้านิสิตนักศึกษาของเราเนี่ยอยากจะสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมาก็จะยิ่งมีสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ครับหากใครนะครับต้องการที่จะติดตามหรือว่าต้องการที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับสามารถเข้าไปได้ใน Facebook Fanpage นะครับว่า EAH เว้นวรรค Young Entrepreneur Assembly Hub นะครับซึ่งพวกเราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารไม่ใช่แค่งานของเรานะครับแต่เป็นงานของสมาคมอื่นๆงานของภาครัฐอื่นๆงานของ Corporate ที่อยากจะให้ความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนตั้งแต่อายุ 16-25 ปีหากคุณไม่ได้เยาวชนคุณก็สามารถจะติดตามได้นะครับในการที่อยากจะเป็นเมนทอร์อยากจะเป็นสปอนเซอร์ในงานต่างๆที่เราจัดอยากจะเป็นพาร์ทเนอร์ชิพกับเรานะครับแล้วก็ยินดีที่จะร่วมมือกับหลากหลายภาคส่วนขอบคุณครับ